การเดินทางด้วยความตื่นรู้เปลี่ยนการเดินทางในชีวิตประจำวันให้เป็นการปฏิบัติทางจิตใจในชีวิตประจำวันของพวกเราไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานไปเรียนไปทำธุระหลายคนอาจรู้สึกว่าการเดินทางคือช่วงเวลาที่สูญเปล่ารถติดเหนื่อยหงุดหงิดใจลอยคิดฟุ้งซ่านแต่ในมุมมองของพระพุทธเจ้าไม่มีช่วงเวลาใดในชีวิตที่ไร้คุณค่าหากเรารู้จักใช้สติในทุกเวลาวันนี้ขอชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจคำว่าการเดินทางด้วยความตื่นรู้คือการเปลี่ยนการเดินทางธรรมดาให้กลายเป็นการปฏิบัติทางจิตใจโดยไม่ต้องเพิ่มเวลาไม่ต้องเปลี่ยนสถานที่แต่เปลี่ยนวิธีรู้ของใจเราพระพุทธเจ้าตรัสว่าสติเป็นธรรมเครื่องตื่นรู้หมายความว่าเมื่อใดที่เรามีสติเมื่อนั้นใจจะตื่นรู้ไม่หลับไหลไปกับความคิดอารมณ์หรือความเร่งรีบของโลกลองพิจารณาดูว่าในระหว่างการเดินทางใจของเรามักอยู่ที่ไหนอยู่กับพวงมาลัยอยู่กับรถไฟฟ้าอยู่กับถนนหรือไปอยู่กับเรื่องในอดีตเรื่องที่ยังมาไม่ถึงความกังวลความไม่พอใจความกลัวว่าจะสายทั้งหมดนี้คือทุกข์เล็กๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแต่ละวันโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวการเดินทางด้วยความตื่นรู้ไม่ได้หมายถึงการบังคับใจให้สงบแต่คือรู้ตามความเป็นจริงรู้ว่าตอนนี้เรากำลังเดินรู้ว่าตอนนี้เรากำลังนั่งรู้ว่าตอนนี้รถติดใจเริ่มหงุดหงิดแล้วรู้ต่อไปว่าความหงุดหงิดนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนี่คือหลักสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้กายรู้เวทนารู้จิตและรู้ธรรมซึ่งสามารถทำได้ทุกที่แม้บนท้องถนนลองเริ่มง่ายๆขณะเดินทางให้เรากลับมาอยู่กับลมหายใจไม่ต้องหายใจพิเศษแค่รู้ว่ากำลังหายใจเข้าแค่รู้ว่ากำลังหายใจออกลมหายใจจะกลายเป็นที่พักของใจท่ามกลางความวุ่นวายเหมือนเกาะเล็กๆแห่งความสงบกลางกระแสจราจรของชีวิตเมื่อใจเริ่มมีสติเราจะเห็นชัดขึ้นว่าความเร่งรีบไม่ได้อยู่ที่ถนนแต่อยู่ที่ใจความโกรธไม่ได้อยู่ที่รถคันหน้าแต่อยู่ที่ความคาดหวังของเราเองตรงนี้เองที่ปัญญาเริ่มเกิดเราเริ่มเข้าใจอริยสัจสี่เห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์และเห็นว่าการวางใจอย่างรู้เท่าทันคือหนทางที่ทำให้ใจเบาลงการเดินทางที่เคยเป็นภาระจะค่อยๆกลายเป็นครูสอนให้เราอดทนสอนให้เรารู้จักรอสอนให้เราปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และเมื่อเราฝึกเช่นนี้บ่อยๆสติจะไม่ได้อยู่แค่ตอนเดินทางแต่จะซึมซับไปในทั้งวันในการทำงานการพูดการฟังและการใช้ชีวิตพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีโลกแต่สอนให้อยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์การเดินทางด้วยความตื่นรู้จึงเป็นการปฏิบัติที่เหมาะกับคนยุคนี้อย่างยิ่งเพราะเราฝึกได้ทันทีในชีวิตจริงในโลกแห่งความเป็นจริงขอเชิญชวนทุกท่านเริ่มจากการเดินทางครั้งต่อไปไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่รู้ตัวให้มากขึ้นอีกนิดใจจะค่อยๆเปลี่ยนและเมื่อใจเปลี่ยนการเดินทางทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนไปด้วยขอให้ทุกการเดินทางพาทุกท่านเข้าใกล้ความตื่นรู้และความสงบจากภายในมากขึ้นทุกวันสาธุ